คุณเชื่อไหมครับว่าแค่คนวาดแผนที่ผิดนิดเดียวมันสามารถทำให้รัฐ2 รัฐในอเมริกาเกือบจะยกทัพมาตีกันแถมยังทิ้งมรดกความแค้นฝังลึกจนกลายมาเป็นศึกอเมริกันฟุตบอลมหาวิทยาลัยที่ดุเดือดที่สุดในปัจจุบันเลยนะครับ อ้าวฟังดูเหมือนพล็อตหนังตลกการเมืองเลยนะคะแต่เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะคะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 19ไปดูข้อพิพาทดินแดนสุดป่วนที่ชื่อว่าสงครามโตลิโดหรือ The Toledo War ค่ะ สงครามที่ฟังดูน่ากลัวมากครับแต่เอาเข้าจริงไม่มีใครตายเลยสักคนมีแต่การคอมเมนต์กันไปมาบลัฟกันข้ามรัฐและเหตุการณ์ได้แผลเดียวที่เกิดขึ้นดันมาจากผู้ชายที่ชื่อว่าหมายเลข2ครับ ฮะเชื่อคนเหรอคะนั่น ใช่ครับชื่อว่าทูสติกนีเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าตาคนนี้เป็นใครกันแน่นะครับเตรียมกาแฟของคุณให้พร้อมได้เลยครับเพราะเรื่องนี้อัดแน่นไปด้วยความกาวการเมืองและการหักมุมระดับแจ็คพอตแตกเลยทีเดียวยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะพาคุณเจาะลึกทุกเรื่องราวจากที่ไม่เคยรู้ให้กลายเป็นรู้ลึกรู้จริงกับเรา2 คนในช่อง Zero to Know ค่ะ เริ่มกันที่ต้นตอของปัญหาเลยดีกว่าครับเรื่องมันเกิดในช่วงปีคริสตศักราช 1835 ถึง 1836 ตอนนั้นสหรัฐอเมริกากำลังขยายดินแดนรัฐสภาคองเกรสก็เลยต้องขีดเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างรัฐโอไฮโอที่เป็นรัฐอยู่แล้วกับดินแดนมิชิแกนที่กำลังเตรียมตัวจะเป็นรัฐครับ ซึ่งการขีดเส้นเนี่ยเขาก็ต้องอ้างอิงจากแผนที่ใช่ไหมคะ ตอนนั้นเขาใช้แผนที่ที่ชื่อว่า Mitchell Map โดยกำหนดเส้นแบ่งเขตแดนอิงจากจุดใต้สุดของทะเลสาบมิชิแกนแล้วก็ลากเป็นเส้นตรงไปทางตะวันออก แต่ปัญหาคือแผนที่ฉบับนี้ดันว่าตำแหน่งของทะเลสาบมิชิแกนคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงค่ะ ใช่เลยครับพอมีการรังวัดใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่เป๊ะขึ้นรัฐโอไฮโอก็เพิ่งรู้ตัวว่าเฮ้ยเส้นแบ่งเขตแดนเดิมมันทำให้เราเสียพื้นที่สำคัญไปนี่ว่าโอไฮโอก็เลยจ้างคนมาตีเส้นใหม่ที่เรียกว่า Harris Line ครับ ฝั่งมิชิแกนพอเห็นแบบนั้นก็ร้องอ้าวสิคะจะมายึกยักเอาที่ดินฉันไปได้ไงมิชิแกนก็เลยจ้างคนมาตีเส้นแบ่งตามกฎหมายเดิมบ้างเรียกว่า Fulton Line ทีนี้มันก็เลยเกิดพื้นที่ทับซ้อนกันกว้างประมาณ 5-8 ไมล์ยาว 468 ตารางไมล์ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ล่ะค่ะที่ถูกเรียกว่าฉนวนโตลิโดหรือ Toledo Strip นั่นเองค่ะ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแค่ที่ดินแคบๆ 468 ตารางไมล์เนี่ยจะแย่งกันทำไมให้เหนื่อยปล่อยไปได้ไหมเหรอ โอ้โห ปล่อยไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ เพราะฉนวนโตลิโดมันไม่ใช่แค่ที่ดินรกร้างธรรมดา แต่มันตั้งอยู่ตรงปากแม่น้ำโมมีที่ไหลลงสู่ทะเลสาบอีรีพอดีเป๊ะเลยค่ะ และในยุคนั้นเนี่ยรถไฟยังไม่มีนะครับการขนส่งทางน้ำคือเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจเลยใครคุมปากแม่น้ำตรงนี้ได้ก็เท่ากับได้คุมฮับโลจิสติกท่าเรือสำคัญและโครงการขุดคลองเชื่อมต่อการค้าที่จะสร้างเม็ดเงินมหาศาลพูดง่ายๆคือมันคือทำเลทองคำชัดๆครับ จริงเลยค่ะ พอเป็นเรื่องเงินทองและปากท้องยอมกันไม่ได้แน่นอน ความขัดแย้งก็เลยทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อดินแดนมิชิแกนมีประชากรถึงเกณฑ์และยื่นขอตั้งเป็นรัฐอย่างเป็นทางการโอไฮโอซึ่งเป็นสถานะรัฐอยู่ก่อนแล้ว และมีเส้นสายในสภาคองเกรสเยอะกว่า ก็เลยใช้ความเก๋าเกมขัดขวางเต็มที่ค่ะ โอไฮโอยื่นคำขาดเลยครับว่าถ้ามิชิแกนอยากเป็นรัฐต้องยอมยกพื้นที่โทเลโดให้เราก่อน เจอแบบนี้ผู้ว่าการรัฐวัยรุ่นไฟแรงอย่างมิชิแกนอย่างสตีเวนทีเมสันก็เดือดสิคะ ส่วนฝั่งโอไฮโอก็มีผู้ว่าการรัฐสุดเก๋าอย่างโรเบิร์ตลูคัสที่ไม่ยอมถอยเหมือนกันสองฝั่งเริ่มงัดข้อกันด้วยกฎหมาย ออกกฎหมายลงโทษคนของอีกฝั่งที่เข้ามาในพื้นที่ทับซ้อนกันอีกค่ะ แล้วมันก็ลุกลามจนกลายเป็นการส่งกำลังทหารอาสาหรือมิลิเชียไปยืนประจันหน้ากันที่ชายแดนเลยครับทหารฝั่งละหลายร้อยนายพร้อมอาวุธบรรยากาศตึงเครียดสุดๆเลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับถึงจะเรียกว่าสงครามโทเลโดแต่จริงๆแล้วทั้งสองฝั่งแทบจะไม่ได้ยิงกันเลยสักครับ ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแนวนักเลงคีย์บอร์ดยุคโบราณมากกว่านะคะ คือเน้นส่งทหารไปข่มขู่ เดินพาเหรดโชว์พาวเวอร์ จับกลุ่มเจ้าหน้าที่ของอีกฝ่าย ทำลายข้าวของกันนิดๆหน่อยๆ ไม่มีใครกล้าเปิดลานประลองเลือดกันจริงๆ สักคนค่ะ แต่ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่เกือบจะทำให้เรื่องนี้กลายเป็นโศกนาฏกรรมได้เลยนะครับ คือเรื่องของชายที่ชื่อว่าทูสติกนีนี่แหละครับ อ๋อ คนที่คุณเกริ่นไว้ตอนต้นใช่ไหมคะ ชื่อแปลกมากจริงๆเลยนะคะเนี่ย หมายเลข2เนี่ยนะ ใช่ครับ ชื่อว่าทูสติกนีเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าตาคนนี้เป็นใครกันแน่นะครับ
เตรียมกาแฟของคุณให้พร้อมได้เลยครับเพราะเรื่องนี้อัดแน่นไปด้วยความกาวการเมืองและการหักมุมระดับแจ็คพอตแตกเลยทีเดียว นายทูสติกนี่เป็นคนโอไฮโอค่ะ วันดีคืนดีเจ้าหน้าที่ของมิชิแกนบุกเข้าไปในผับเพื่อจะจับกลุ่มคนโอไฮโอในพื้นที่พิพาทนายทูสติกนี่แกก็ไม่ยอมฮะชักมีดพกออกมาแทงเจ้าหน้าที่ของมิชิแกนจนเลือดตกยางออกเลยค่ะ เฮ้ยเอาละสิเลือดหยดแรกของสงครามมาแล้วครับใช่ครับแต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่คนนั้นไม่ได้เสียชีวิตนี่เลยเป็นเหตุการณ์เดียวในสงครามโทเรโดทั้งหมดที่มีคนบาดเจ็บจริงๆครับ พอมีเรื่องเลือดตกยางออกขึ้นมารัฐบาลกลางที่วอชิงตันก็อยู่เฉยไม่ได้แล้วค่ะประธานาธิบดีแอนดรูว์แจ็กสันในตอนนั้นต้องรีบลงมาแทรกแซงด่วนๆเลยก่อนที่สองรัฐนี้จะตีกันตายจริงๆค่ะ ซึ่งการตัดสินใจของประธานาธิบดีแจ็คสันเนี่ยมันแฝงไปด้วยเรื่องของการเมืองล้วนๆเลยครับเพราะตอนนั้นโอไฮโอเป็นรัฐใหญ่มีคะแนนเสียงเลือกตั้งเยอะกว่ามิชิแกนที่เป็นดินแดนแจ็คสันก็เลยต้องเอาใจฝั่งฐานเสียงไว้ก่อนครับสภาคองเกรสก็เลยยื่นข้อเสนอแกมบังคับให้กับมิชิแกนค่ะเป็นข้อตกลงที่ฝั่งมิชิแกนฟังแล้วแทบจะอักรักเลือดเลยค่ะข้อเสนอมีอยู่ว่าค่ะ 1. มิชิแกนต้องยอมยกพื้นที่ฉนวนโทเลโดให้กับโอไฮโอไปเลยถาวร 2. แลกกับการที่มิชิแกนจะได้เลื่อนฐานะขึ้นเป็นรัฐที่ 26 ของอเมริกาอย่างเป็นทางการ และ 3. เพื่อเป็นการปลอบใจมิชิแกนจะได้ดินแดนส่วนบนที่เรียกว่าคาบสมุทรตอนบนหรือ Upper Peninsula ทั้งหมดครับ ฟังดูเหมือนจะดีนะคะ ได้เป็นรัฐแถมได้ที่ดินตั้งเยอะ แต่สำหรับชาวมิชิแกนในตอนนั้นดินแดน UP มันคือฝันร้ายชัดๆเลยค่ะ เพราะมันเป็นพื้นที่ป่าสนรกร้าง ห่างไกลความเจริญ อากาศก็หนาวเหน็บ มีแต่ชนิดปลูกอะไรก็แทบไม่ขึ้น พวกเขามองว่าโดนหลอกให้เอาเมืองถาสุดหรูไปแลกกับป่ารกร้างที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ ตอนแรกสภาของมิชิแกนโหวตคว่ำข้อเสนอนี้เลยนะครับไม่ยอมรับเด็ดขาดแต่สุดท้ายโดยความที่รัฐบาลท้องถิ่นกำลังถังแตกเกือบจะล้มละลายเพราะเอาเงินไปลงกับกองกำลังช่วงพิพาทประกอบกับอยากได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางสุดท้ายก็ต้องจำใจกลืนเลือดเซ็นยอมรับข้อตกลงหนีไปในที่สุดเรียกได้ว่าเป็นการจบสงครามแบบภูแพ้ที่เจ็บปวดสุดๆเลยครับแต่นี่แหละค่ะความสนุกของประวัติศาสตร์ค่ะใครจะไปรู้คะว่าไอ้ป่าสนรกร้างหนาวเหน็บที่มิชิแกนได้มาเนี่ยมันจะกลายเป็นส้มหล่นล่วงใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์รัฐมิชิแกนเลยค่ะโอ้โหแจ็คพอตแตกของจริงเลยครับเพราะหลังจากนั้นไม่กี่ปีในช่วงทศวรรษที่ 1840 มีการสำรวจทางธรณีวิทยาและก็แจ็คพอตครับพวกเขาค้นพบแร่ทองแดงและแร่เหล็กบริสุทธิ์ปริมาณมหาศาลซ่อนอยู่ใต้ดินแดน Upper Peninsula ทั่วทั้งพื้นที่เลยนะครับจากดินแดนไร้ค่ากลายเป็นขุมทรัพย์ตื่นทองแดงทันทีค่ะทรัพยากรเหล่านี้กลายเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ดันให้มิชิแกนกลายเป็นมหาอำนาจทางอุตสาหกรรมในยุคต่อมาสร้างเม็ดเงินมหาศาลมากกว่าที่โอไฮโอทำรายได้จากเมืองโทลิโดหลาย10 เท่าเลยทีเดียวค่ะเหมือนเอาที่ดินทำเลทองไปแลกกับเหมืองทองคำชัดๆเลยครับกลายเป็นว่าในระยะยาวมิชิแกนคุ้มค่ากว่ามหาศาลเลยจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งงงๆเนาะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะแม้ว่าสงครามจะจบลงด้วยดีลแลกที่ดินและเวลาจะผ่านมาเกือบ200 ปีแต่ความแค้นและศักดิ์ศรีของชาวมิชิแกนและโอไฮโอมันฝังรากลึกลงไปใน DNA ของพวกเขาแล้วค่ะถูกต้องเลยครับวัฒนธรรมคือสมรภูมิที่ไม่มีวันสิ้นสุดความรู้สึกบาดหมางจากการแย่งชิงพรมแดนมันถูกส่งต่อและกลายร่างเป็นสงครามตัวแทนบนสนามหญ้าใช่เลยครับเรากำลังพูดถึงอเมริกันฟุตบอลมหาวิทยาลัยนั่นเองครับทุกอังคารปลายเดือนพฤศจิกายนทั่วทั้งรัฐมิชิแกนและโอไฮโอจะตกอยู่ในสภาวะคลั่งไคล้กันเลยค่ะกับการแข่งขันที่ถูกขนานนามว่า The Game เป็นการปะทะกันระหว่างทีม Michigan Wolverines และ Ohio State Buckeyes ค่ะสำหรับคนนอกมันอาจจะเป็นแค่มหกรรมกีฬาที่ดุเดือดครับแต่สำหรับคนในพื้นที่ทันทีที่เสียงนกหวีดดังขึ้นมันไม่ใช่แค่การทำทัชดาวน์อีกต่อไปแต่มันคือการทวงคืนศักดิ์ศรีจากประวัติศาสตร์เป็นสงครามที่ไม่มีคนตายแต่อัดแน่นไปด้วยดราม่าและเสียงเชียร์ที่กระหึ่มไม่แพ้เสียงปืนเลยครับเห็นไหมคะว่าประวัติศาสตร์สงครามโตลิโดมันสอนอะไรเราได้หลายอย่างเลยนะคะอย่างแรกเลยคือพรมแดนไม่ได้เป็นแค่เส้นบนกระดาษค่ะแต่มันคือสิ่งที่มีชีวิตมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจความรู้สึกและผู้คนไปนับร้อยปีความผิดพลาดเชิงโครงสร้างหรือแผนที่ที่คลาดเคลื่อนเพียงเล็กน้อยสามารถกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีได้เลยค่ะและข้อคิดที่ผมชอบที่สุดจากเรื่องนี้คือวิสัยทัศน์จากความจำยอมครับบางทีสิ่งที่เราคิดว่ามันคือความพ่ายแพ้ย่อยยับการต้องจำใจรับป่ารกร้างมา
ในอนาคตมันอาจจะกลายเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเราก็ได้ครับ หากเราค้นพบและสังเคราะห์คุณค่าจากสิ่งที่เรามีอยู่ได้จริงครับ ใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองพ่ายแพ้หรือได้ของที่ไม่ต้องการในชีวิตตอนนี้ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะคะ ไม่แน่เลยนะคะ คุณอาจจะกำลังยืนอยู่บนเหมืองทองแดงเหมือนชาวมิชิแกนก็ได้ค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป